ถ้าเราเป็นนิสัยประหยัดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันสบายกับตัวเองมันสบายกับตัวเองคือเป็นคนไม่คิดมากเรื่องเครื่องบริขารต่างๆไม่ฟุ่มเฟือยตัวอย่างผ้าอาบน้ำเหมือนกันผ้าปูนอนเหมือนกันทุกอย่างประหยัดทั้งหมดก็ถือว่าประหยัดแล้วต้องรักษาให้มันดีไม่ให้มันขาดโดยไม่จำเป็นการนั่งการไปกันมาต้องรักษาเป็นนิสัยลักษณะไปอย่างนั้นถ้าลักษณะมีอะไรฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นเมื่อไรล่ะอายตัวเองขึ้นมาเราฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยเราไปอย่างนั้นไปอีกคือลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่ตั้งเจตนาจะทำหรอกเป็นนิสัยไปอย่างนั้นนี่ว่าเป็นธรรมะหลวงปู่ขาวให้อุบายธรรมะตั้งแต่กระดาษอันนั้นเป็นเหตุสอนมาก็เลยเป็นฟุ่มเฟือยกันเป็นฟุ่มเฟือยต่างๆก็ไม่เอาเลยนะพยายามประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่ฟุ่มเฟือยไม่แต่ว่าการผ่าสังฆาก็เหมือนกันผ่าเกบอลเหมือนกันทุกอย่างเป็นประหยัดทั้งนั้นเลยเครื่องใช้ต่างๆถือว่าของเก่าเราถือมานานกับประหยัดกันไปรักษากันไปมันไม่เสียหายอะไรนี่อย่างผ้าปูนั่งเนี่ยของทนทานที่สุดผ้าปูนั่งลืมหลังก็แล้วกันขึ้นไม่ขาดง่ายถ้าเป็นนิสัยอย่างนี้นะมันอะไรมันไม่เหมือนกับว่าไม่เกิดความกังวลในสิ่งนั้นๆมันจะมีน้อยก็ไม่กังวลมากก็ไม่กังวลใช้กันไปนั่นแหละนี่ก็ฝึกใจว่าให้เกิดความภูมิเฟือยในของสิ่งนั้นคือไม่วิ่งตามกระแสโลกเขาว่าอันนั้นมันรวยนะเปลี่ยนแปลงอันนี้เอาอันใหม่อันนั้นบางคนมาทางโลกเขารถยี่ห้อขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเราเปลี่ยนเอายี่ห้อใหม่ขึ้นมาขี่ 2-3 เดือนเอาเปลี่ยนคันใหม่อยู่นั่นไม่ถึงปีสักคันนี่พวกคนภูมิเฟือยไปอย่างนั้นคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นลักษณะอีกนะว่าตัวอย่างเครื่องบริขารน้องผ้าเนี่ยตัวอย่างผ้าเช็ดหน้าพื้นเดียวเนี่ยมันใช้แต่สารพัดตัวอย่างแก้วน้ำแก้วเดียวใช่ว่าเราเอาไม้ไผ่จะกระบอกมาเล้ามาทำกระบอกน้ำกินเนี่ยใช่เป็นปีหลายปีถ้าไม่แตกจริงๆไม่ทิ้งรักษาอยู่แล้วเนี่ยคือไม่ให้ฟุ่มเฟือยกระบอกเดียวแหละแก้วน้ำแก้วเดียวแหละเราทำได้ไหมว่าถ้าเราไม่ฝึกมันทำไม่ได้คือขันอันเดียวนั่นแหละแก้วเดียวนั่นแหละล่างหน้าก็อยู่ที่นั่นกินน้ำก็อยู่ที่นั่นล่างก้นก็อยู่ที่นั่นทำได้ทั้งหมดไม่ขยักขยแยงตัวอย่างทุกคนทำได้ไหมว่าถังน้ำถังเดียวเนี่ยอาบก็อยู่ที่นั่นถังเดียวนั่นแหละก๊อกเดียวถังเดียวนั่นแหละขันเดียวนั่นแหละเวลาอาบก็อยู่ถังเดียวนั่นแหละเวลาล้างส้วมก็ถังเดียวขันเดียวนั่นแหละเทลงไปเวลาล้างหน้าก็ขันเดียวนั่นแหละล้างหน้าเวลากินน้ำก็ขันเดียวกินน่ะจะทำได้ไหมทำไม่ลงเป็นลักษณะทำไม่ลงขยักขยแยงขึ้นมาทันทีเพราะเราไม่ได้ฝึกแต่ถ้าฝึกเร็วๆเนี่ยมันสบายเพราะขันเทราดถูส้วมธรรมดามันก็ไม่มีอะไรเสียโรคเนี่ยเราก็ตักกินน้ำได้ธรรมดานั่นเองอิ่มเหมือนปกติเหมือนขันอื่นมันแก้วอื่นอาบน้ำก็ได้กินน้ำก็ได้ขันเดียวนี่นะสำหรับประหยัดขนาดนั้นบางทีผ้าเช็ดหน้าพื้นเดียวนะเช็ดหน้าได้บางทีจำเป็นเช็ดมือก็ได้เช็ดก้นก็ได้อีกแหละไปทำทุกอย่างมันก็สบายกันไปนี่ก็เราฝึกไม่เกิดความภูมิเฟือยเหมือนกันนะตัวอย่างรองเท้าเหมือนกันนะหลวงพ่อเองนี่ก็รับรองว่าภูมิเฟือยพอสมควรนะขนาดที่ว่าอายตัวเองเหมือนกันทุกวันทำอายตัวเองตัวอย่างรองเท้าเนี่ยมีคนหลายคนต่อหลายคนถวายรองเท้าหลวงพ่อของมีค่ามีราคาเท่านั้นอย่างน้อย500ขึ้นไปแต่ละคู่รองเท้าหนังอย่างดีด้วยเราเสียดายเวลารองเท้าหนังเวลาเดินไปเวลาถูกฟ้าถูกฝนขึ้นมาเนี่ยมันชื้นขึ้นมาเนี่ยเสียดาย
เขาไม่เสียดายคารวะจะโยมศิษย์เขาไม่เสียดายทำไปเถอะให้มันขาดวันละคู่ยิ่งดีเขาว่าเอาแล้วกันเขาจะซื้อให้เขาถวายให้นะกูต้องพ่อจะชนะรองเท้าแล้วนะหลาย10 คู่ก็แล้วกันคือกูยังมีอยู่เลยเนี่ยยังมีอยู่ให้คนอื่นใดมาใช้มาร่วมมาใส่ด้วยก็ไม่ได้อะมันใหญ่ด้วยต้องหารองเท้าใหญ่ๆของคนนี่มีใครเท่าใหญ่เลยเนาะอย่างนี้เรื่องคนมันมีอยู่ในกุฏหลายคู่นั่นแหละมันเท่าหนังเท่านั้นแหละแต่มันคู่ใหญ่ตัวอย่างกีบอลเหมือนกันน่ะกีบอลทั้งพวกก็ไม่ใช่ผืนเดียวนั้นเนี่ยหลายผืนผ้าอาศัยแต่ผ้าคลองก็3 ผืนนั่นแหละมีสังฆามีกีบอลมีสบงมี3 ผืนก็ตายตัวแล้วแหละแต่ผ้าอาศัยนอกนั้นมีเยอะผ้ากีบอลอันนี้ก็ถวายให้หลวงพ่อคุมให้หน่อยผมให้หน่อยบางทีก็ทำต่อหน้าต่อตาเขาทำท่าคุมให้เขาไปอย่างนั้นนี่ก็เอาเขาดีใจหน่อยทั้งเองมาเก็บเอาไว้บางทีก็ให้หมู่คณะไปพื้นนี้มันใหญ่กันส่วนมากเขาทำในใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยทำมาไปซื้อผ้าร้านไหนใหญ่เอามาให้หลวงพ่อดูนี่ว่าบางทีจะมาให้หมู่คณะใครดูคนไหนคนหนึ่งมีแต่คนเตี้ยๆอยู่ด้วยกันแจกใครเนาะนี่เรื่องมันนี่คือประหยัดอันนี้ก็ประหยัดไม่ได้เหมือนกันนะมันหลายผืนจีวรถ้าอาศัยอยู่ในกุฏประมาณ4 ผืนได้อย่างนี้ในห้องคือให้คนไม่หมดคนในเรื่องสูงก็ให้ไปนี่ถ้าเราลักษณะประหยัดเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าเราถ้าเราฝึกได้อย่างนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันสบายไปไหนก็สบายเหมือนกับว่ามันอะไรตัวอย่างไปดงไปป่าไปทุดงต่างๆเนี่ยเราไปทำไม้อะไรที่พักที่อาศัยเนี่ยหาเอาเครือไม้ต่างๆเนี่ยมาผูกมามัดกันพอได้พาดใบไม้เพื่อได้หญ้าคามาใส่พอได้ปกพอได้กันแดดกันฝนนิดหน่อยมาเห็นเขาทำตะปูตอกไม้เสียหายกันทุกวันเนี่ยเสียดายของตะปูเสียดายถอนออกมาแล้วมันดัดดีๆเดี๋ยวก็แช่น้ำมันก็ตีได้เหมือนกันเท่าเดิมแต่เขาไม่ทำเหมือนเราไม่คิดเหมือนเราถ้าการใช้ของเก่าทดลองนะแตกต่างกันนะถ้าทุกใครได้ทดลองของเก่าเลยในความสำนึกเราจะมีความแตกต่างกันกับเป็นอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ว่าเราเดินรอบวัดไปหรือไปเห็นของสิ่งหนึ่งใดในแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นของพอจะใช้ได้ในพวกขันนี่เป็นต้นเขาทิ้งก็แหละเขาทิ้งแล้วบุ้มบิ้มไปหมดแล้วแหละเรามาตีมาเคาะคืนดีๆมาขัดมาเกาดีๆแล้วก็ขัดดีๆแล้วมาใช้งานดูสิขันนั้นนี่มีคุณค่ากับเรามีคุณค่าอันนี้มีไหมหลวงพ่อเคยทำไม่ทำอันทุกวันยังใช้งานอยู่แต่เริ่มตั้งวัดมาเนี่ยนี่ขันหนึ่งอะไรขันตักน้ำไม่แหละเขาไปทาสีอะไรไม่รู้พระเนรเขาเอาไปทำเขาโยนเขาป่าไปบุ้มไม่หมดแล้วแหละพอมาตีกลับคืนมาตามเดิมแล้วแบบอันนี้ยังใช้งานอยู่ห้องน้ำประจำทุกวันยังใช้งานอยู่ใช้ดีอยู่ยังไม่รั่วเลยเนี่ยมีความสำนึกของเราสิ่งใดเราทำกับมือเราขึ้นมาเนี่ยเราจะว่างานนั้นมันเป็นงานที่เราจะภูมิใจในงานของเราฝีมือของเรางานตัวงานเป็นอย่างนั้นเห็นว่าการเย็บผ้าเนี่ยถ้าผ้าจีวรผืนหนึ่งเนี่ยถ้าเราตัดเองเราก็เย็บเสียเองการเย็บต้องเย็บด้วยมือเองเนี่ยพยายามเย็บไปธรรมดาเนี่ยถึงจะไม่สวยแล้วก็ภูมิใจในฝีมือของเราเป็นอย่างนั้นในธรรมชาติของคนอาหารการกินกันเหมือนกันอาหารหม้อไหนที่เราทำลงไปเอาฝีมือของเราแล้วนะถึงจะไม่อร่อยเขาเหมือนคนอื่นหรอกเราก็ภูมิใจนะอาหารของเรากินให้หมดในลักษณะอย่างนั้นอดสายกินไปอร่อยเราเองนั่นแหละในลักษณะอย่างนั้นเราทำสิ่งใดให้เกิดกับมือเราเองนั่นแหละมันดีที่สุดความรักษาความมาใจใส่ก็แตกต่างกับสิ่งอื่นเราทำขึ้นมากับมือเราเอง นี่ก็สิ่งภายนอกทุกอย่างเป็นอย่างนั้น
ทีนี้เรื่องการภาวนาปฏิบัติก็เช่นเดียวกันนะเหมือนกันถ้าคนมีนิสัยอย่างนี้แล้วนะมันจะมีลักษณะอีกส่วนหนึ่งคือเป็นลักษณะเป็นของตัวเองสร้างขึ้นมานั่นคืออะไรคือสร้างความเห็นสร้างความคิดสร้างเรื่องการตัดสินใจหรือว่าสร้างนิสัยตัวเองขึ้นมาเนี่ยถ้าผู้มีนิสัยสร้างตัวเองขึ้นมาทางภายนอกทางโลกมีความชำนาญเข้าใจอย่างนี้แล้วนะการสร้างภายในเรื่องสติปัญญาเนี่ยภูมิใจตัวเองสิ่งใดที่เราคิดขึ้นได้ส่วนตัวขึ้นมาเนี่ยมันภูมิใจในส่วนนั้นนี่การตัดสินใจเราเองเป็นอย่างนั้น คือพยายามจะเรียนแบบคนอื่นเนี่ยน้อยมากแต่พยายามการฝึกส่วนตัวให้มันมากที่สุดเพียงเรียนแบบจากผู้อื่นเป็นส่วนย่อยส่วนนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่การเรียนแบบผู้อื่นไม่ต้องว่าเป็นส่วนดีแต่เราไม่เอาส่วนนั้นเอาเป็นตัวอย่างนิดหน่อยจากมาเรามาตีแผลตีขยายข้อความต่างๆออกมาเป็นของส่วนตัวให้เป็นอันนั้นเราเป็นว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวเป็นหัวสมองเกิดมาจากส่วนตัวเราสร้างความคิดต้องมาส่วนตัวเป็นลักษณะความคิดสร้างสรรค์เขาบอกเป็นหัวพัฒนาอันเขาบอกหัวพัฒนาคนมีแนวความคิดมีแนวความคิดขึ้นมาทำอะไรแปลกๆออกไปจากหมู่คณะนั่นแหละแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เรื่องเดียวกันแต่อุบายแต่ละคนเป็นอย่างนั้นคืออุบายตัวนี้คือว่าประโยชน์คุณค่าจะเท่ากันตัวอย่างอาหารการกินเนี่ยเขาทำมาอย่างนี้นะเอาเราทำอย่างนี้แต่ลักษณะคุณค่าเท่ากันอิ่มเหมือนกันนี่แหละตัวอย่างผ้านุ่งห่มเขาทำอย่างนี้เอาเราตัดแบบนี้ขึ้นมาการแข่งขันประชันโลงกันเรื่องแฟชั่นต่างๆเนี่ยเขาก็ทำออกแบบเพื่อแข่งกันนั่นแหละเขาจะเอาแบบได้ดีกว่ากันแต่ถ้าใครการตัดผ้าเย็บผ้าต่างๆไปเรียนแบบจากผู้อื่นอยู่เนี่ยเขาบอกคนโง่เขาเห็นผ้าเป็นสวยๆของเขาเป็นรื้อมาดูสิเขาตัดยังไงเย็บตามเขาดูสินั่นเขาบอกคนโง่ไม่ใช่คนฉลาดคนฉลาดเขาไม่ทำตามอย่างเขาทั้งหมดเขาเอาบางส่วนเท่านั้นเองเอาบางส่วนอยากกันมาเขาก็มาดัดแปลงแก้ไขจากความคิดเขาเองจากสมองเขาเองจะแก้ไขยังไงก็บอกหัวทันสมัยทันต่อเหตุการณ์หรือการสร้างบ้านสร้างเรือนต่างๆกันเหมือนกันเขาสร้างบ้านตรงนี้มันดีแล้วนะมันดีมันสวยแต่เรามาสร้างขึ้นใหม่แค่สวยกว่านี้ได้ไหมเรามาดัดแปลงแก้ไขเสียใหม่เอาบางส่วนของเขาไม่ใช่เอาหมดนี่เขาบอกหัวพัฒนาคนมีสมองในการทำงานจะมาเรียนแบบตามหลังเขาเนี่ยคนไม่มีทันกินนะนี่เขาบอกคนโง่นี่ว่าเต่าล้านปีเป็นอย่างนั้นนี่การพลิกแพลงในการสังคมต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องธรรมดามันต้องการตัวเหตุการณ์ในการเป็นอยู่ของโลกทุกกรณีทุกเหตุการณ์ในการภาวนาปฏิบัติเช่นเดียวกันเราศึกษาธรรมะปฏิบัติทั้งหมดนี้ตัวอย่างในข้างพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าได้วางแนวทางปฏิบัติเอาไว้มากมายแนวทางทั้งหมดนั้นเป็นแนวทางของพระพุทธเจ้าบางทีเขาได้มาจากพระอรหันต์หรือพระอนาคาสกิทาคาอนาคาหรือได้มาจากใครก็ตามที่เหตุผลดีมาไว้ในหนังสือเขียนเอาไว้ตำราต่างๆทีนี้เมื่อเราจะมาปฏิบัติเราก็ต้องเลือกเอาบางส่วนเลือกเอาว่าอุบายใครที่จะเหมือนกับเรามีนิสัยเหมือนกันกับเราก็เอาส่วนนั้นถ้านิสัยแนวทางปฏิบัติของท่านองค์ใดไม่เหมือนกับเราก็ไม่เอาหาองค์ที่เหมือนเราเพื่อเข้ากันได้อย่างนั้นเพื่อไม่ขัดแย้งกันในการปฏิบัติเหมือนกับว่าไม่ให้เกิดความเดือดร้อนไม่ให้เกิดความสับสนขึ้นมากับตัวเองต้องดูอุบายแต่ละท่านแต่ละองค์ในการศึกษาประวัติของพระอริยเจ้าในข้างพุทธกาลเนี่ยเราควรศึกษาให้เข้าใจเอาไว้ให้มากที่สุดสำหรับผู้นักปฏิบัติที่จริงจังแต่แนวทางปฏิบัติทุกองค์ดีทุกองค์นั่นแหละแต่มันอุบายแตกต่างคนละอุบายกันแต่เราหาอุบายที่เหมือนกับเรามีนิสัยตรงกันกับเรานั่นแหละอุบายธรรมะท่านจะเหมือนกับเราได้ไปกันได้ถึงธรรมะหมดนั้นส่วนมากเราไม่คิดอย่างนั้นคือคิดเอาถึงแต่ว่าท
ถ้าผู้บรรลุธรรมหรือเป็นพระอริยเจ้าแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามหนังสือท่านกล่าวไว้ต้องมีฌานนั่นต้องมีฌานนี่มีสมาธิระดับนั้นระดับนี้เนี่ยเราคิดเอาเรื่องของผู้เจโตวิมุตติมาพูดกันอย่างเดียวเพราะนิสัยของพระอรหันต์ไม่เหมือนกันเรื่องภูมิธรรมเนี่ยเหมือนกันจริงแต่ว่าส่วนจะเข้าเป็นภูมิธรรมส่วนภายนอกในการปฏิบัติเนี่ยไม่เหมือนกันละเอียดต่างกันแต่พวกปัญญาวิมุตติไม่ถึงขนาดนั้นท่านจะไม่พูดถึงเรื่องอภิญญาณก็ไม่พูดถึงเรื่องญาณก็ไม่พูดถึงเรื่องฌานก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องสมาบัติก็ไม่พูดถึงเพราะท่านไม่ชำนาญของสิ่งนั้นท่านมีความชำนาญในปัญญาก็ต้องเอาปัญญาของท่านไปดูเราได้ว่าเราทำดูสิการทำอย่างนี้เราเป็นได้ไหมถ้าเราทำไปแล้วไม่เป็นไปตามนั้นเราก็จะเอาที่ก็เอาเหมือนกับองค์ไหนเนาะที่เป็นปัญญาวิมุตติเหมือนกับเราทำทุกอย่างแล้วเราทำเหมือนท่านไม่ได้เรื่องมรรคเรื่องญาณเรื่องฌานต่างๆเราทำไม่เหมือนกับท่านตัวอย่างใจเราไม่ชอบจะอยู่นิ่งๆเข้าฌานอะไรก็ไม่ได้ที่ว่ามาเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยเป็นนิสัยของปัญญาวิมุตติเราก็ต้องศึกษาองค์ไหนบ้างเนาะข้างพุทธกาลเป็นปัญญาวิมุตติเนี่ยเราก็ศึกษาประวัติท่านองค์นั้นเราก็มาปฏิบัติตามท่านองค์นั้นไปส่วนท่านองค์ที่เป็นจิตวิมุตติเราก็เอาไว้ก่อนมันเสียเวลาเราจะไปวิ่งตามผู้ท่านเป็นจิตวิมุตติมันไม่มีประโยชน์อะไรกับเราไม่เข้ากันเลยมันต้องว่าศึกษาผู้ปัญญาวิมุตติมันกับเรานั่นแหละมันจะได้ผลขึ้นมาตรงนี้ในการปฏิบัติแต่เราทุกวันเนี่ยเราสังเกตตัวเองไม่ได้มาเราปฏิบัติเดี๋ยวนี้เราเป็นปัญญาวิมุตติหรือจิตวิมุตติเราไม่สังเกตตัวเองเลยหรือไม่รู้จักแต่ก็อยากดีนั่นแหละแต่ก็เลยไปว่าเอาผู้มีนิสัยเจโตวิมุตติมาปฏิบัติทั้งตัวเองเป็นปัญญาวิมุตติถ้าอย่างนี้ก็ตายเกิดร้อยชาติก็ไม่ได้เลยมาเปลี่ยนแผนงานเสียใหม่มาฝึกงานเสียใหม่นั่นเองงานเก่ามีความชำนาญเราสร้างมาแล้วนิสัยอย่างนี้เคยสร้างมาแล้วอย่างนี้เมื่อถึงช่วงนี้มาเปลี่ยนนิสัยใหม่เปลี่ยนงานใหม่ไปฝึกงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นตัวอย่างที่ว่าคนหนึ่งเคยเป็นทหารมาออกจากทหารมาจะมาเป็นครูอาจารย์สอนนักเรียนมันต้องมาฝึกใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่ในการสอนวิชาครูเขาทำยังไงแค่เป็นนักเรียนหรือเป็นครูอาจารย์สอนอย่างเดียวเนี่ยเวลาลาจากครูไปแล้วจะไปทำอาชีพใหม่หรือว่าไปค้าขายมันต้องมาฝึกวิธีการค้าขายใหม่นี่คือตั้งหลักใหม่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าผู้นั้นมีนิสัยเดิมทำงานเดิมเราเคยนิสัยเป็นนักพ่อค้าต่างๆแล้วก็ค้าขายต่อไปใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไรนะหรือเขาเป็นครูอาจารย์สอนมากับเป็นนักครูอาจารย์สอนต่อไปนะไม่ต้องเปลี่ยนงานไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพมันก็ง่ายขึ้นนี่เหมือนกันนิสัยเราสร้างมาเป็นนิสัยแบบปัญญาวิมุตติมาแล้วเนี่ยเราเอาปัญญาวิมุตติเราต่อไปไม่จำเป็นจะวิ่งตามเจโตวิมุตติเขาแต่จุดหมายปลายทางมันเหมือนกันนะคุณค่าเท่ากันนำซ้ำคนปุ้นปัญญาวิมุตติเนี่ยมันจะเร็วกว่าไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก่อนด้วย คือท่านไม่ได้ไปเล่นไม่ได้ไปหลงงมงายกับฌานกับนิโรธต่างๆไม่ต่างๆท่านไม่สนใจเหล่านี้เดินหน้าลูกเดียวปฏิบัติลูกเดียวนั่นคือว่านักปฏิบัติมันต้องรู้จักตัวเองอย่างนั้นถ้าเป็นนักปฏิบัติถ้าไม่รู้จักตัวเองไม่สอนตัวเองเลยไหมไม่รู้เรื่องเลยเราเป็นนักปฏิบัติแต่ไม่รู้ตัวเองคนหลงนั่นเองนี่ก็ว่าหลงตัวเองคำว่านักปฏิบัติต้องรู้จักตัวเองว่าเรามีนิสัยอย่างไรเป็นนิสัยขี้โกรธหรือนิสัยขี้หลงหรือเป็นนิสัยราคะจริตหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องรู้จักนิสัยตัวเองทั้งหมดเพื่อจะหาธรรมะส่วนต่างๆมาปรับปรุงกับนิสัยตัวเองให้เป็นให้เข้ากันได้นี่ว่าการภาวนาคือการปฏิบัติส่วนนี้เราต้องปฏิบัติตัวเองในกรอบศีลธรรมก็จริงอยู่นี่คือเป็นหลักเดิม
แต่รู้ว่าเรามีนิสัยอย่างไรตัวเนี้ยเราต้องศึกษาเข้าใจเพื่อจะแก้ไขปัญหาตัวเองได้ถึงจะมีนิสัยอะไรก็แล้วแต่ก็มีลักษณะอันเดียวกันหนึ่งคือว่าโลภะโทสะโมหะมีเหมือนกันหรือราคะก็เหมือนกันนี่ส่วนเนี่ยในการภาวนามันต้องรู้จักแยกแยะรู้จักขั้นตอนในการปฏิบัติเรามีนิสัยเท่านี้ดูปัญญาปัญญาเราเท่านี้เราควรจะปฏิบัติเอาอย่างไหนอย่างหยาบอย่างละเอียดอย่างไรต้องดูเหตุการณ์ดูวิธีการต่างๆที่เราปฏิบัติอยู่ถ้าเรามีสติปัญญาแค่นี้เราจะไปศึกษาธรรมะบทนั้นปฏิบัติอย่างนี้ให้ได้มันได้ไหมมันทำไม่ได้เราดูความสามารถของเราอีกทีตัวอย่างจะไฟฉายเรานิดเดียวเองเนี่ยดูความสว่างพอดิบดีเนี่ยจะไปฉายกว้างออกไปไกลๆเนี่ยมันได้ผลอะไรบ้างไหมมันไม่ได้ผลอะไรเลยเพราะไฟฉายถ่านจะหมดอยู่แล้วเราแคบๆเข้ามาก็เห็นอีกแหละดูลายมือก็ได้อีกแหละนิดหน่อยก็ได้แต่ไปไกลไม่ได้นี่คือว่าอัตตัญญูคือว่ารู้จักตนนะความหมายรู้จักตนเราเนี่ยคือว่าจะสอนตนได้อย่างไรวิธีไหนเนี่ยมีการฝึกตนอย่างไรจะเป็นคนที่ว่ามีความพร้อมเลยก็ว่าคุณงามความดีต่างๆไม่ใช่ว่าจะไปขอคนอื่นมานะเราจะพยายามฝึกเราทั้งหมดความดีตัวเนี้ยถึงจะเรียนแบบจากผู้อื่นมาก็แล้วแต่จะนะเราเรียนมากับมาฝึกตัวเองนั่นแหละตัวอย่างเรียนธรรมะมาเนี่ยเมื่อศึกษาธรรมะมาเรียนธรรมะมาก็มาฝึกตัวเองอีกแหละไม่ใช่ว่าจะเรียนธรรมะมาได้ก็มาพูดคุยเปล่าอย่างนั้นแหละว่าเราได้คุยธรรมะได้รู้จักธรรมะหมดดีเนี่ยมันพูดได้แต่ผู้อื่นพูดให้ฟังอันนั้นเป็นลักษณะเรียนแบบผู้อื่นมากเกินไปอันนั้นใช่ไม่ได้เพราะอยากจะว่ามาปรับปรุงตัวเองว่าการศึกษาธรรมะทั้งหมดให้มันรู้เห็นจากสติปัญญาเฉพาะตัวเองให้มากที่สุดที่จะมากได้แต่ก็ไม่ให้ไกลกันกับตำราที่กล่าวไว้เรื่องเดียวกันนี่ว่าในการปฏิบัตินั้นคือว่าอย่าเอาตามตำราและอย่าทิ้งตำรานี่นักปราชญ์คำนี้หลวงปู่ขาวพูดบ่อยเหลือเกินพูดบ่อยๆแต่ก็ไม่กี่คนเราจะจำได้อย่างเนี้ยหลวงพ่อทูลจำได้แม่นยำคำนี้ท่านว่าอย่าเอาตามตำราและอย่าทิ้งตำราคือตำราเป็นกรอบเส้นทางอันหนึ่งคือทางเดินเราก็ไม่ทิ้งเอาแต่เราก็อุบายเราส่วนหนึ่งเนี่ยมันแฝงกับเหตุผลตัวนั้นอีกอ่ะมันไปด้วยกันได้นี่ธรรมะที่ว่ามาเนี่ยตำราที่ว่ามาเนี่ยยังไม่ตรงกันก็ว่าพระพุทธเจ้าจึงถามพระอานนท์เนี่ยนี่อานนท์ธรรมะที่เราสาคตสอนพุทธบริษัททั้งหมดเนี่ยเท่ากันกับใบไผ่นี่กำมือใบเดียวกำเดียวใบไผ่ในกำมือเดียวเนี่ยท่านเองส่วนใบไผ่นอกนั่นที่ไม่มาสอนนะมันมากกว่านี้มันละเอียดมากกว่านี้นี่ถ้าหากว่าคนมีสติปัญญาที่ดีที่ว่ามาเนี่ยถึงจะได้ข้อธรรมะจากตำรามานิดหน่อยนะเรามาตีความออกไปขยายออกไปเนี่ยมันมากมันมากถึงเราจะว่าการปฏิบัติหรือภาวนาปฏิบัติการพิจารณารูปขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ากับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ว่ามาเนี่ยแต่ส่วนมากนักปฏิบัตินั้นจะไม่เข้าใจส่วนนี้จะเอาให้หมดเลยจะให้รู้เห็นการเป็นจริงทั้งหมดพร้อมๆกันนะทั้งรูปก็เอาเวทนาก็เอาให้หมดนี่คือว่าปฏิบัติตามรูปแบบให้มันครบสูตรมีความสมบูรณ์ในขันธ์ห้าในการขั้นตอนมันทำได้ไหมทำได้คิดได้แต่มันได้ผลไม่ได้เพียงคิดตามหลักการคิดได้อยู่จริงๆทำไม่ได้เลยก็เหมือนศีลห้าที่เรารับพร้อมกันทั้งวันพอจริงอยู่ศีลห้ารับพร้อมกันทั้ง5 ข้อแต่จะถามมารับ5 ข้อไปแล้วเนี่ยคนไหนบ้างได้ทั้ง5 ข้อในวันเดียวนั้นศีลห้าน่ะมีไหมหรือศีล8กันเหมือนกันรับไปแล้วพร้อมกันคนไหนบ้างก็ศีล8ได้รักษาได้พร้อมกันจะ8 ตัว
มันยากมากบางทีก็ได้แบบข่มใจนั่นแหละก็พอได้แบบข่มใจเอาคือบังคับเอาอันนั้นก็ว่าศีลโดยบังคับคือยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ศีลยังไม่เป็นเองโดยไม่ธรรมชาติเลยอันนี้ว่าอธิศีลเนี่ยศีลที่เป็นใหญ่ที่ว่ามาเนี่ยเป็นศีลที่เกิดขึ้นจากตัวเองโดยเฉพาะไม่ต้องบังคับของเป็นเองนี่คือความชำนาญในการรักษาศีลศีล5ตัวก็ต้องเริ่มจากตัวใดตัวหนึ่งรักษาไปเอาเป็นปีๆไปก็ได้ตัวละปีก็ได้ในใช่มันครบสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้ง5ตัวนี่นั่นอันนี้เป็นการพิจารณาขันธ์5ลักษณะเดียวกันนั่นแหละไม่ใช่ปฏิบัติขันธ์5จะเอาแค่วันนี้เอารูปไปนะตอนถ้าพิจารณารูปเอาชั่วโมงต่อไปพิจารณาเวทนามันทำได้แต่ไม่ได้ผลคือมันต้องแยกกันว่าคำว่ารูปเวทนาเนี่ยคำว่ารูปธรรมกับนามธรรมไงการปฏิบัติมันละเอียดอ่อนและหยาบต่างกันในการปฏิบัติการพิจารณารูปเนี่ยให้เกิดความชำนิชำนาญก่อนมันจะมีผลดีในการปฏิบัติต่อมาก็จะอาศัยเรื่องนามทีหลังนี่เกิดความเคยชินก่อนเอาหยาบไปก่อนเหมือนกับเราเขาฝึกหัดวาดรูปนะคนวาดรูปเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเอาดีทีเดียวนะเขาต้องเอาสอธรรมดาเนี่ยขีดโน่นขีดนี่ไปรัดหนังไว้ก่อนเริ่มหยาบไปก่อนคร่าวๆไว้ก่อนตีคร่าวๆไว้ก่อนเขาจะลงสีทีหลังล่ะมันมีคนไหนวาดรูปสีแทบไปเลยทั้งหมดลงสีเลยที่พร้อมกันมันมีไหมมันไม่มีเอาจะหยาบไปก่อนคร่าวๆไปก่อนถ้าเข้าโครงมันมีแล้วเขาจะลงสีทีหลังระบายสีทีหลังมันเข้าที่แล้วตัวหนังสือเช่นเดียวกันตัวอย่างตัวหนังสือที่คนไม่เคยเขียนตัวหนังสือปูกันเนี่ยจะมาเอาสีแต่มาเขียนเนี่ยไม่ได้ตัวหนังสือเหมือนกับไม่เหมือนนะไม่เหมือนมันจะไม่สวยเหมือนเขาคือหนักเบาของมือมันต่างกันตัวหนังสือก็ไม่สวยออกมาเหมือนเขานั่นว่าคนที่เขียนไม่เป็นเขาฝึกที่แรกเขาเขียนยังไงเขาเอาซอสดำเขาเอาบรรทัดขีดด้วยตัวหนังสือเขาเอาบรรทัดขีดพยายามเอาปูกันแต้มตามบรรทัดตามรูปตัวหนังสือได้ขีดเอาไว้การทำอันนี้ก็แบบมีเส้นบังคับอยู่ก็ต่อไปนั้นเข้ามันเกิดความชำนาญต่อไปไม่ต้องใช้เป็นทัดขีดเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเขาเขียนได้เลยเขาเขียนได้เลยจะเห็นไม่ต้องมีบรรทัดเป็นตัวอะไรเขาเขียนสวยได้นี่คือความชำนาญในการเขียนเขาจะหยาบไปก่อนนี่เป็นการภาวนาในการปฏิบัติเรื่องพิจารณาขันธ์5ที่ว่ามันเอาหยาบไปก่อนนั่นคือรูปตัวเดียวนี่แหละเราขยายเองรูปภายในหมายถึงตัวเรารูปภายนอกหมายว่าสิ่งภายนอกจากตัวเราไปรูปอื่นสัตว์อื่นอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งภายนอกรูปอย่างเดียวลักษณะ2ประเภท1รูปที่มีวิญญาณครอง2รูปที่ไร้วิญญาณเนี่ยรูป2รูปเนี่ยตัวอย่างรูปเราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นรูปที่มีวิญญาณครองอย่างอื่นมีไหมมีแต่รูปคนอื่นภายนอกไปแล้วแล้วรูปภายนอกไปเอารูปทั้งภายนอกภายในทั้งหมดมาวิจัยวิเคราะห์ให้เป็นไปตามหลักความเป็นจริงของแต่ละรูปนั้นในการเปลี่ยนแปลงแต่ละรูปเป็นยังไงบ้างตัวอย่างต้นไม้ต้นหนึ่งมันก็มีรูปหลายอย่างมีทั้งรากมีทั้งต้นมีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้มีทั้งแกนมีทั้งใบมีทั้งดอกมีทั้งผลเนี่ยพอต้นเดียวหลายรูปแบบกันดอกตัวอย่างผลไม้ต้นหนึ่งแต่มะม่วงเนี่ยต้นก็อีกรูปหนึ่งใบก็รูปหนึ่งกิ่งก้านสาขาก็รูปหนึ่งเปลือกก็รูปหนึ่งผลก็รูปหนึ่งดอกก็รูปหนึ่งเนี่ยต้นอย่างเดียวจะมีหลายรูปก็พอเราแยกไปตามส่วนที่มันเป็นไปตามหลักที่มันมีอยู่กับตัวนั้นนี่คือพิจารณารูปมันขยายออกไปกว้างๆก็เหมือนคนเราคนเดียวทำไมจึงว่าผมล่ะทำไมจึงว่าขนเล็บฟันหนังล่ะอาการทั้ง2มันก็แยกกันไปเป็นรูปเหมือนกันคือส่วนทั้งหมดเป็นส่วนปลีกย่อยออกมาจากรูปทั้งหมดก็สิ่งทั้งหมดก็พิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์ลงอีกแหละมันเที่ยงมันไม่เที่ยงมันจะพิจารณาอีกนี่ขยายไปสิ่งที่ว่ามาเนี่ย
ตำราไม่ค่อยพูดได้หมดหรอกมันมากเข้าไปกว่านี้แต่ใครจะคิดได้ก็แล้วกันนะแต่ถ้าคนมีปัญญามากก็คิดได้มากคนปัญญาน้อยคิดน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในตามธรรมชาติมันมากขนาดรูปเขาเรียงเดียวตัวอย่างพี่นาผมอย่างเดียวเนี่ยถ้าคนมีปัญญามากทั้งคืนก็ไม่จบกับพี่นาอยู่เนี่ยมันไปทุกด้านเป็นธรรมทุกด้านตัวอย่างผมตัวเดียวเนี่ยเป็นทั้งความไม่เที่ยงก็ได้มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์ได้ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะไปยึดมั่นถือมั่นว่าผมเรามันขาวแล้วนะแม่ไปสังคมแต่ละทีจะเอาอะไรมาย่อมันดำๆไปหน่อยมันทุกข์ขึ้นมาแล้วแหละเนี่ยไปสังคมไม่ได้ออกบ้านไม่ได้คนจะเห็นพยายามดิ้นรนหายาอะไรต่างๆมาย่อมาไว้ให้มันดำหน่อยนะหรือมันยาวเกินไปนะเนี่ยพยายามตัดจ้ะถ้าตัดทรงผมไม่ถูกกับตัวเองเอาเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกแหละนี่คือไม่สบายใจเพราะเป็นทุกข์คือถ้าทุกข์ใจมันหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงของผมก็จะเป็นทุกข์ขนเล็บฟันหนังกันเหมือนกันทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นนี่คือรูปอย่างเดียวต้องผมอย่างเดียวเนี่ยมันต้องพิจารณาได้ทั้งวันก็ไม่จบถ้ามีปัญญาที่ดีพิจารณาตรงความไม่เที่ยงบ้างพิจารณาตรงความทุกข์บ้างพิจารณาตรงสู่อนัตตาบ้างอย่างนี้ขนาดพิจารณาเนี่ยแล้วพิจารณาตรงสู่สิ่งสกปรกโสโครกบ้างเนี่ยเราก็พิจารณากันได้ทั้งวันน่ะผมอย่างเดียวนั่นแหละแต่ปัญญาจะมีพิจารณาได้ไหมตัวเองส่วนมากเราจะรู้เฉยๆส่วนมากเรารู้เฉยๆก็ว่ารู้แล้วพอจะพิจารณาปั๊บก็รู้แล้วนั่นเองมันไม่ยอมปฏิบัติทุกวันแล้วคนทุกวันเนี่ยมันเป็นคนที่มันไม่มีความคิดทางธรรมะแต่ความคิดทางโลกมีนั่นแหละปัญญาที่มาเป็นปัญญาส่วนตัวเนี่ยมันถึงยากตัวอย่างก่อนๆแต่ไม่ก่อนๆตัวอย่างยุคนี้กับยุคก่อนๆมันความแตกต่างกันในความคิดนะก่อนๆแต่ว่านักเรียนก่อนๆน่ะขนาดคิดในใจยังคิดได้เลขอ่ะพอครูตั้งโจทย์ปั๊บขึ้นมาเนี่ยให้คิดมันต้องเขียนหนังสือให้นึกในใจดูสิมันออกมันส่วนตัวได้มันสามารถตอบได้เลยไม่ต้องไปเขียนตำบวกยังไงไม่ต้องไปบวกเลขนี่อะไรหรอกคิดในใจก็ออกได้นี่ความชำนาญเดี๋ยวนี้คือว่าเป็นคนใจร้อนหน่อยคือมาคิดมันได้เอากดคอมพิวเตอร์ออกมากดออกมาตอบตรงนั้นเป็นตัวแทนถูกไม่ถูกแต่อาศัยทางวิทยาศาสตร์ช่วยทำมันดีไม่ดีแต่มันไม่ดีไหมส่วนไม่ดีมันมีคือแต่คนไม่มีความคิดมันมีความคิดของส่วนตัวอาศัยสิ่งภายนอกอาศัยวิทยาศาสตร์ช่วยในการทำเท่านั้นเองแต่ความงมงายมันจะมีกับตัวเองนะเป็นคนที่มีความคิดทีนี้เรื่องปัญหาต่างๆที่ว่ามาน่ะจะเอาคอมพิวเตอร์ไปกดให้มันหมดไปเนี่ยไม่ได้เลยอย่างมันตรงนี้มันตรงกันข้ามไปเลยตรงกันข้ามมันมีอะไรบางไหมที่เอาทางวิทยาศาสตร์จะเอาคอมพิวเตอร์มาชำระปัญหาตัวเองให้หมดไปสิ้นไปทำอย่างไรทำไม่ได้สิ่งทั้งหมดต้องชำระโดยสติปัญญาเฉพาะตัวในตัวนี้เราจะมาแก้ปัญหาตัวเองได้ยังไงปัญญาเราไม่มีมันต้องฝึกทุกด้านในความคิดจนด้วยความชำนาญในความคิดหยาบๆพิจารณารูปเนี่ยตัวอย่างหนังเหมือนกันเราพิจารณาลักษณะอย่างนี้กันเราพิจารณาลงทุกส่วนมันเป็นไปตามความจริงของแต่ละส่วนแต่มันเป็นสูตรใครสูตรมันอยู่เรื่องหนังอย่างนี้หนึ่งสูตรไม่เที่ยงสองสูตรในความเป็นทุกข์สองอนัตตาสองมันมีอะไรเป็นของเราหรือสี่ห้าเราจะพัฒนาจากสิ่งนี้ไปหรือหกการพิจารณาสู่ความโสโครกโสโครกพิจารณาหนังทั้งคืนทั้งวันก็ไม่จบเราเปลี่ยนอุบายไปเรื่อยเอาวันนี้คิดสูตรนี้ไปขณะสูตรเดียวนี่นะก็ยังบางวันก็สูตรได้คิดได้ประมาณสัก10 นาทีบางวันอาจเป็นชั่วโมงก็ได้มันเป็นเพราะเราอยู่สติปัญญาเราฉลาดไหมหาวิธีเปลี่ยนแปลงใหม่นี่แก้ไขกันไปนี่ก็ส่วนผสมกันหลายอย่างรวมกันมันเรื่องเดียวกันนั่นแหละในการใช้ปัญญาพิจารณารูปเป็นเรื่องที่ว่าเริ่มต้นในการพิจารณาหยาบๆธรรมดานี่ก่อน
เพราะอะไรเพราะคนเราเดินมันหลงตัววันมันหลงหยาบๆนี่ไม่ใช่หลงของละเอียดนี่อย่างคนหลงคนทุกวันไม่ใช่หลงอารมณ์เนี่ยหลงของหยาบๆนี่เองอะคำว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยของหยาบๆเมื่อหลงของหยาบๆเนี่ยก็ต้องเอาของหยาบๆมาพิจารณาก่อนให้เกิดความเข้าใจส่วนนี้ก่อนส่วนหยาบๆมีอยู่เมื่อเราพิจารณาหยาบชำนาญแล้วต้องพยายามไต่เต้ากันไปส่วนละเอียดได้คือนามเรื่องเวทนาเนี่ยคือว่านามไม่ถึงเวทนาเนี่ยว่านามจิตเรื่องอาการของจิตนั่นเองเวทนาว่าอาการของจิตเนี่ยเราพิจารณารอบใหม่ถ้าเรามีความชำนาญในการพิจารณารูปอยู่แล้วเนี่ยการพิจารณาต่อขึ้นไปในเวทนาในสัญญาสังขารเนี่ยมันไม่ยากนะมันต่อกันง่ายๆมันเชื่อมโยงต่อกันนี่ว่าคือการใช้งานของการปฏิบัติการใช้งานทางปฏิปัญญาต้องเริ่มจากจุดหยาบไปหาส่วนละเอียดถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ยากส่วนมากเราไม่ทำอย่างนั้นหรอกตีรวบปวดเพียงไปหมดเรื่องจากรูปเวทนาคืนเดียวจบไปเลยนี่การพิจารณาธรรมะการพิจารณาอย่างนี้มันถูกไม่ถูกจะถูกทางปริยัติถูกตามแนวทางของปริยัตินั่นเองเป็นปัญญาเป็นปัญญาในภาคปัญญาปริยัตินั่นเองแต่ไม่ใช่ปัญญาในภาคปฏิบัติคือเรียบเรียงตามเหตุการณ์ตามหลักวิชาการเท่านั้นเองคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีธรรมะทั้งหมดที่มีทั้งหมดนี่เป็นหลักวิชาการทั้งหมดในการพิจารณาธรรมะส่วนใหญ่เราจะหลักตามหลักวิชาการตามหลักการที่ตำรามีอยู่ตำราว่าอย่างไรกับพิจารณาตามนั้นเมื่อพิจารณาตามหลักสูตรแต่มันทำได้ไม่ทำได้แต่ไม่ได้ผลดีไหมก็เท่านั้นเองมันไม่เต็มที่ก็เหมือนคนตาบอดคนตาบอดเนี่ยตัวหนังสือเขาก็ได้จับหยาบของเขาคือจับได้ตัวหนังสือเบลที่เขาทำมานะตัวนูนตัวหลบไปแล้วแต่เขาทำมาเขาจับปั๊บเขารู้มาตัวอักษรเขาจับปั๊บเขารู้มาอ่านว่าอย่างไงตัวอะไรเขารู้แต่ใครถามต่อพี่เอกว่าสียังไงนะตัวหนังสือเป็นสียังไงเขาไม่รู้อยู่เป็นสีขาวสีแดงสีเขียวไม่รู้เพราะเขาไม่เห็นลักษณะหยาบๆไปแล้วเองนี่ก็ตาบอดเขาทำอย่างนั้นเขาอ่านได้เท่านั้นเองตาบอดนี่ก็ว่าการเริ่มต้นของเราก็ลักษณะบอดเหมือนกันคือบอดทางใจคือบอดทางใจคือใจเรายังมันมืดอยู่มันบอดอยู่มันยังไม่เห็นอะไรชัดเจนขึ้นมาในขณะนี้เรามาฝึกใจตัวเองให้เกิดความสว่างได้ในความสว่างตัวนี้มาต้องมีอาศัยตัวปัญญาเป็นตัวเป็นตัวกำกับหรือเป็นตาของใจคือตัวปัญญาถ้าเราไม่สร้างปัญญาขึ้นมาเมื่อไหร่ใจก็บอดต่อไปก็เหมือนเราเกิดตายกับวัฏสงสารเราจะกลับนั่นจนถึงกับปัจจุบันนี้ก็เข้ามาในการบอดเกิดจากการบอดนั่นเองคือบอดทางใจมันยังมองโลกเป็นของดีอยู่มันมีกระบาดทุกข์โทษภัยต่างๆกับโลกนี้ไม่เห็นเลยมันเป็นดีเท่านั้นเลยมันยังมีความยินดีพอใจในภพชาติต่างๆยังมาเกิดในจนถึงปัจจุบันนี้แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนมาแก้ไขในขณะนี้ทำให้ตัวเองมืดบอดต่อไปครับมันก็เป็นได้อย่างนั้นจะเกิดอีกร้อยชาติหมื่นกับมันก็เท่านี้บอดต่อไปเรียกว่าตโมตมะปราชโนเป็นคนมืดมาแล้วมืดไปหาความสว่างอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าในชาตินี้เรายอมรับว่าเราเคยมืดมาแล้วเคยหลงโลกหลงสงสารมาเราในอดีตเคยหลงเกิดหลงตายเคยหลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมาเราในอดีตเราจะมารู้ตัวขณะนี้ว่ามันเป็นเรามาเกิดบ่อยเพราะหลงอย่างนี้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 แต่ว่าเรามืดมาเนี่ยเรามาแก้ไขปัญหาส่วนตัวนี่เสียให้รู้เห็นว่าเสียงเราหลงมันอย่างนี้มาแก้ส่วนเราหลงทำไม่ได้เราจะหลงอีกต่อไปแล้วก็อยู่ตัวแล้วก็หยุดได้แล้วก็พลิกแพลงใหม่หาอุบายปฏิบัติใหม่กลับตัวใหม่ซะมองโลกต่างๆมองหาความจริงทั้งหมดเนี่ยจริงส่วนไหนพยายามค้นขึ้นมาขุดคุยขึ้นมาเราหลงส่วนไหนต้องขุดขึ้นมาให้หมดนั่นแหละมันจะเกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นขนาดนั้นการขุดคุยทั้งหมดต้องคุยด้วยปัญญานะไม่ใช่คุยด้วยความมืดถ้าคุยด้วยความมืดผมว่าจะไกลตาบอดนั่นเนี่ย
ไก่ตาบอดมันคุยอาหารตามพืชต่างๆแหละมันจะเม็ดพลอยเม็ดข้าวโตขึ้นมามันกินอะไรไม่ได้มันคุยเป็นน่ะแบบคุยแบบตาบอดแบบไก่ตาบอดคุยหาอาหารทำอะไรไม่ได้เลยจะมีเม็ดอาหารกินอร่อยไปเขาไม่รู้จักเพราะมันบอดนั่นเองนี่เหมือนกันเราคุยธรรมะขึ้นมาคุยได้คิดได้แต่มันคุยขึ้นมาแบบตำราตามหลักการแต่ปัญญาเราไม่เห็นธรรมะส่วนที่เราคุยอยู่มันเป็นยังไงนี่คือว่าบอดเนี่ยเป็นตโมตมะปรายโนมืดมาแล้วก็มืดอยู่ยังไม่แล้วมันจะมืดต่อไปฮะพบหน้าชาติหน้าหาทางสิ้นสุดไม่ได้เลยเราจะมาพยายามฝึกในชาตินี้ให้มีความสว่างขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีถึงจะไม่สว่างเต็มตัวก็สว่างสักนิดหนึ่งก็ยังดีอันนี้เราจะเห็นว่าภาพพจน์ต่างๆโลกต่างๆวัฏฏะต่างๆที่เป็นมาในอดีตเราไม่สามารถจะมองได้ก็มองปัจจุบันชาตินี้ก่อนในความแตกต่างของเราถ้าเรามาเห็นปัจจุบันชาตินี่เป็นหลักยืนตัวไปแล้วเราจะสามารถจะมองอดีตได้ว่าความเป็นมาในอดีตเป็นอย่างไรถ้าเรามองเห็นความเป็นอยู่ในปัจจุบันชาติเนี่ยเราสามารถจะมองอนาคตได้เช่นเดียวกันว่าอนาคตเป็นอย่างไรนะว่าท่านเรียกว่าปัจจุบันนันจะโยธรรมังไงให้เอาหลักปัจจุบันเป็นหลักประกันตัวเป็นหลักประกันในการปฏิบัติส่วนมากเราว่าไม่เข้าใจคำว่าปัจจุบันในตีฟ้าบออย่างเดียวคือว่าปัจจุบันนันจะโยธรรมังจิตภาวนาปฏิบัตินึกคำบริกรรมเรานี่ห้ามคิดนะห้ามคิดเราสิห้ามคิดสิ่งภายนอกสิ่งต่างๆผ่านให้ผ่านไปอย่าไปคิดอนาคตห้ามคิดเนี่ยลักษณะให้อยู่ปัจจุบันอันนี้เป็นหลักปัจจุบันของทำสมาธิอันเนี้ยเป็นหลักเป็นปัจจุบันวิธีทำสมาธิแต่ทางปัญญาทำยังไงปัจจุบันมีความหมายแต่ว่าปัจจุบันนันจะโยธรรมังเช่นเดียวกันนั่นคือเอาชาติปัจจุบันเป็นของยืนตัวทีนี้เห็นมันแตกต่างกันเอาชาติปัจจุบันเป็นยืนเป็นตัวหลักยืนตัวไว้ก่อนว่าปัจจุบันชาติเรามีอะไรบ้างแต่เกิดมาจนวันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เราต้องรู้เห็นปัจจุบันชาตินี้มาเราเป็นมาอย่างไรเห็นทุกวันเรียบเรียงชีวิตเรามาได้ตั้งแต่วันเด็กจนถึงวัยหนุ่มวัยสาวขึ้นมาจนถึงวัยเฒ่าวัยแก่ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนี่คือว่าเรียบเรียงชาติปัจจุบันตัวเองมาปัจจุบันชาติถ้าเราเห็นปัจจุบันนะอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะเรียบเรียงปัจจุบันตัวเนี้ยไปถึงวันตายเราได้เลยไปถึงวันตายเราได้แต่จุดหมายไปทางวันตายเอาจุดไหนกันเอาอายุไขเป็นหลักไว้ก่อนเขาข้าวไว้ก่อนคนเราไม่เกินอายุไขไปได้แล้วเมื่อถึงอายุไขวัยแก่ชราเต็มที่เราต้องตายมันต้องดูคนที่ตายก่อนทีคนมีอายุมากๆคนไหนมันมีอยู่ข้ามฟ้าไปได้สักคนเนี่ยก็ตายเหมือนกันเราก็ตายเหมือนเขานั่นแหละเมื่อเขาอายุปูนของเขาแล้วไม่แตกต่างกันเลยนี่คือปัจจุบันชาติเป็นหลักยืนตัวเรียบเรียงชีวิตเราตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกปัจจุบันชาติเราถึงวันตายในวันข้างหน้าเนี่ยนี่แหละก็ว่าปัจจุบันณเรื่องปัญญาอันหนึ่งปัจจุบันของสมาธิคือให้อยู่ในปัจจุบันอารมณ์มันเดียวนึกคำบริกรรมอารมณ์มันเดียวอยู่แต่ทางปัญญาเนี่ยเอาปัจจุบันแต่เอาปัจจุบันชาติที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยต้องคิดเรียบเรียงให้มันเห็นความเป็นจริงความโดดเด่นในสัจธรรมต่างๆให้มันชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นดูทั้งเขาดูทั้งเราให้เหมือนกันในว่าสามัญลักษณะธาตุเหมือนกันถ้าธาตุเหมือนกันน่ะมันจะได้แตกต่างกันไม่แตกต่างกันเลยเกิดขึ้นมาแต่ละธาตุจะมีการแก่เนี่ยมีการเจ็บการตายเหมือนกันทั้งนั้นนี่ธาตุเราเป็นเหมือนกันทุกคนทุกตัวสัตว์นี่การพิจารณาในปัจจุบันชาติปัจจุบันเหมือนกันเป็นชาติที่ว่ามาเนี่ยเราพยายามนิ่งหนักกว่านี้ถ้าเรามองพิจารณาไปบ่อยอย่างนี้แล้วมันจะมองเห็นภาพอนาคตชาติหน้าพบหน้ากันคำว่าอนาคตหมายถึงว่าอนาคตก็หมายว่าชาติเกิดใหม่พบใหม่ถ้าเรามองเห็นปัจจุบันชาติเนี่ยชัดเจนแล้วเราจะมองไปพบหน้าชาติหน้าจะเหมือนกันเทียบเลยไม่แตกต่างกันอนาคตชาติหน้าพบหน้าเมื่อเราเกิดใหม่อย่างไรก็เหมือนปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมดนั่นเกิดในท้องแม่แห่งเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็หาอยู่หากินเรื่องชีวิตเหมือนกันกับชาติปัจจุบันนี้ทั้งหมด
างทีก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วก็ตายนั่นจะเกิดในอนาคตชาติหน้า100 ชาติพันชาติแสนชาติก็ตามก็เหมือนปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมดมันไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นของใครทั้งสิ้นในโลกนี้ทุกคนจะมากอบโกยกับโลกนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเลยเป็นคำโกหกตัวเองหลอกตัวเองไปเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ยังมีใครไม่สมปรารถนาในโลกนี้มีความต้องการอะไรก็แล้วแต่มีความอยากอะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีความสมปรารถนากับเราแค่สิ่งเดียวดูที่ว่าเรามาเกิดกับโลกบ่อยๆเพราะอะไรเพราะเราต้องการความอยากตัวเองอยากโน่นอยากนี่แล้วนี่มันสมปรารถนาได้ยังไม่สมยังไม่พอยังขอต่อชาติหน้าเถอะนะขอแก้มือใหม่ก็ยังว่ากันอยู่ยังปรารถนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปตอนนี้เรามาเกิดทุกวันมาเกิดเพื่อแก้มือใหม่ให้ดีกว่าเก่าแต่ดีได้ยังเท่าไหร่เท่าเดิมบางคนเร็วไล่มากกว่าเดิมไปอีกนี่คือเขาบอกคนไม่มีปัญญาถ้าเขามีปัญญาเราสามารถจะเรียบเรียงชีวิตในปัจจุบันของเราได้ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยหนุ่มวัยสาวจนถึงปัจจุบันจะเรียบเรียงชีวิตเราจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าต้องเรียบเรียงได้ในชาตินี้นี่เราจะถ้าเราเห็นจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยคนเราใครบ้างจะไปเกิดพบหน้าชาติหน้าไม่ไปจะไปทำไมไปเกิดแล้วก็เท่าเดิมกับชาตินี้อีกแหละจะไปทำไมมันเขายังอยู่ตัวอย่างให้หยุดเนี่ยก็พอแล้วว่างเนี่ยขนาดนั้นการเกิดกระบวนการนี้เราพอแล้วเรามองเห็นทุกข์โทษภัยในภพหน้าชาติหน้าเนี่ยมันเหมือนกับปัจจุบันทั้งหมดเลยนี่ใครจะกล้าไปเหมือนกับว่าในขณะนี้แล้วก็มีภัยโรคภัยต่างๆห้อมรอบเราอยู่รับผลเป็นทุกข์ตลอดเวลาแล้วก็มองข้างหน้าอีกเป็นทุกข์เหมือนกันกับชาตินี้เราจะไปทำไมเหมือนกับว่าเราอยู่ในไฟห้อมล้อมเราอยู่เนี่ยเมื่อเรากระโดดออกจากไฟไปแล้วเนี่ยเห็นไฟกองหน้ากระโดดเขาอีกมีไหมไม่มีมันเป็นไปไม่ได้มีแต่หลบหนีอย่างเดียวคือไม่อยากไปสิ่งใดที่เราเป็นทุกข์ในชาตินี้มันฝังใจอยู่แล้วเนี่ยจะไปก่อทุกข์ก่อเขียนได้ไปเกิดพบใหม่ชาติใหม่มันไม่ไปไม่ยอมทุกข์ในชาตินี้ก็เหลือเฟือแล้วแต่นี่จะไปทุกข์ชาติหน้าแล้วเรานี่ก็ว่าเห็นทุกข์เป็นอย่างนั้นเขาไม่ยอมไปพบหน้าชาติหน้าหรอกเขาหยุดเสียทีนี่เป็นธรรมชาติของคนของสัตว์เมื่อเห็นทุกข์ปัจจุบันชาตินี้แล้วเนี่ยต่อไปเขาไม่ยอมทำเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับเด็กธรรมดาไม่ต้องเอาผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่แล้วมันแก้ตัวได้เอาเด็กธรรมดายังไม่รู้เรียงสาก็ได้หรอกนะเรียกว่ามันกำลังคลานไปคลานมาตามธรรมดาเนี่ยตามปกติแล้วมันจะชอบเล่นนี่ไปบ่อยๆเด็กตัวอย่างมันชอบเล่นไฟเด็กชอบเล่นไฟพ่อแม่มันจะทำยังไงจะให้เด็กกลัวไฟทดลองมาสิเอานิ้วมือเด็กกันไปจี้ไฟดูสิยอมเก็บรักษาเอาไว้ก่อนเอาไฟตะเกียงก็แล้วแต่เอามือเด็กจับมือมันจี้ใส่ไฟเอาไว้ให้มันร้อนให้จี้คนไหนทีหลังมันจะเข็ดหลับเรายอมเสียตัวนี้ให้มันดีกว่ามันจะไปเอาไฟเผาตัวเองทั้งเป็นเด็กแค่นี้ให้มันร้อนขึ้นมาให้มันร้องให้เสียก่อนยังเอายาทาให้มันทีหลังก็จับมือไปอีกมันไปเอาเห็นไฟมันกระโดดไปเด็กไปอย่างมันกลัวเห็นไฟปุ๊บมันกระโดดเลยเด็กไม่สู้แล้วนี่เห็นโทษว่าไฟมันเป็นรสชาติอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรกับเขารู้จักเด็กเป็นอย่างนั้นนี่มันวิธีแก้เคล็ดบางทีเด็กจะหนีจากไฟเด็กคนเราเหมือนกันผู้ใหญ่แล้วเนี่ยจะทำอย่างไรเราจะเห็นโทษในการเกิดกับเกิดกับตายในภพหน้าชาติหน้าเราจะดูในชาตินี้จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรส่วนมากเราไม่เป็นอย่างนั้นคือลุยใส่คือความหลงนั่นเองสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าบุคคลได้รู้อย่างว่าตำน้ำพริกตำน้ำพริกธรรมดาบรรดาเนี่ยนะถ้าน้ำพริกมันเด่นเข้าตาสักปั๊บเดียวนั่นเนี่ยแสบตาขึ้นมาสักข้างหนึ่งข้างสองต้องพยายามรักษาตัวให้ดีมากที่สุดคือมันเห็นโทษของมันน้ำพริกเข้าตาเป็นอย่างไรมันแสบอะไรบ้างทีหลังเส้นตำพริกเกี่ยวกับพยายามจะปิดตาปกป้องให้เต็มที่คือกลัวน้ำพริกจะเข้าตาอีกนั่นเอง
นี่คือเห็นโทษมาแล้วนะที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เหมือนกันถ้าเราเห็นการทุกข์ในชาตินี้การเกิดในชาตินี้แล้วขึ้นมาเนี่ยชาติหน้าเราจะพยายามไปปกป้องให้ดีมากที่สุดหรือไม่เกิดเลยอย่างดีที่สุดนะนี่เราจังว่าเห็นทุกข์โทษภัยต่างๆปัจจุบันชาติให้มากที่สุดในการค้นคว้าดูชีวิตของเรานี่คือการฝึกใจเห็นโทษของโลกต่างๆในการเกิดเจ็บตายเป็นโทษอย่างไรบ้างต้องมองเห็นนี่ปัจจุบันในชาติเป็นเรื่องใหญ่เราต้องมองเห็นเรียบเรียงได้เราจะมองอนาคตได้เลยชาติหน้าก็เหมือนกับชาตินี้ทั้งหมดนั่นแหละอย่างว่าจะมีครอบครัวลูกคู่หัวตัวเมียก็แล้วแต่ก็เหมือนชาตินี้ได้นะทางโลกทางสงสารใครผ่านอะไรกับก็รู้จักดีแล้วเป็นอย่างนี้เท่าเดิมนั่นแหละจะมีคู่หัวตัวเมียก็เท่าเดิมนั่นแหละจะมีลูกหลานขึ้นมาก็เท่าเดิมนั่นแหละจะมีเงินทองกองสมบัติมากกับกองก็เท่าเดิมนั่นแหละไม่มีใครหนีจากความตายไปได้หรอกในลักษณะเราเห็นทั้งหมดทุกโทษต่างๆนั้นนั่นแหละครับว่านิพพิทาจะเกิดขึ้นช่วงนั้นเลยนิพพิทามันจะเกิดความเบื่อขึ้นมาเหนื่อยหน่ายขึ้นมาไม่ว่าอนาลโยเป็นผู้ทอดอะไรอนาคตนั้นเสียมันไปโน่นเป็นนามพระยาของหลวงปู่ขาวอนาลโยในความหมายคำแปลว่าเป็นผู้ทอดอะไรเสียคือไม่เอาอีกแล้วสละทิ้งไปพูดง่ายๆเลยคือไม่ยอมไปก้าวหน้าหาสู่อนาคตนั่นคือเพราะอะไรเพราะอนาคตเหมือนปัจจุบันนี้เราจะมองทั้งสองภาพสองอย่างหนึ่งอดีตสองอนาคตเหมือนปัจจุบันนั่นปัจจุบันที่ว่ามาปัจจุบันเรื่องปัญญาก็เป็นอย่างนี้มันต้องคิดให้รอบคอบพิจารณารอบคอบในความแตกต่างปัจจุบันที่ว่ามาเนี่ยครับปัจจุบันของสมาธิกับปัจจุบันทางปัญญาแล้วมันแตกต่างกันเหมือนอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ยพยายามฝึกทั้งสองอย่างมีความชำนาญถ้าเราฝึกในปัจจุบันของธรรมสมาธิกับธรรมที่ว่ามาเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้ให้นึกคำบริกรรมเอาไว้อันนี้เข้าใจดีแต่ปัจจุบันทางปัญญาเนี่ยเราเข้าใจหรือยังถ้าไม่เข้าใจเอาอุบายไปคิดไปพิจารณาไปปฏิบัติฝึกใจเองอยู่เสมอนั่นแหละคนจะรู้จากปัจจุบันทางปัญญาตัวนี้เราจะรู้จากทุกโทษภัยต่างๆอนาคตเป็นอย่างไรบ้างไม่ควรไปอย่างไรบ้างถ้าเราไปผูกใจอนาคตเอาไว้อย่างนี้มีความผูกพันอันนั้นก็รักอันนี้ก็ยินดีอันนี้ก็ใคร่พอใจเนี่ยถ้าเรามีความผูกพันของสิ่งใดในอนาคตกับสิ่งใดก็แล้วแต่ในปัจจุบันนี้นั่นแหละก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงกับภพหน้าชาติหน้าเพราะว่าความผูกพันของสิ่งใดนั่นใดเป็นภพชาติให้เกิดเอาประโยชน์ต่างๆมาขี้คายซะทำลายเชื่อพันในการเกิดนั้นซะทุกคนเคยได้ยินนิทานเขาเล่นกันเขาเล่นกันแต่ถ้าคนมีความเข้าใจทางปัญญาเนี่ยพอจะนึกได้ว่าเขาทำยังไงทุกคนเคยเข้าโรงเรียนป .4 เคยได้อ่านเรื่องประวัตินางเท่าเงาะสังทองอันนี้เป็นธรรมะหลวงพ่อเคยเอามาศึกษาแต่ก่อนเคยศึกษาเรื่องสังทองเรื่องเงาะสังทองแต่ขณะที่ว่าไอ้สังทองอยู่ในคาบเงาะเป็นยังไงแต่เมื่อเขาเอาคาบเงาะไปเผาไฟทิ้งแล้วล่ะเป็นยังไงมันเข้าไอ้เงาะได้ไหมมันหมดสภาพนี่เป็นตัวออกมาแล้วท่านนี่คือปัญญาเราอยู่ในคาบเงาะเนี่ยคือใจเรานั่นแหละเป็นตัวที่ว่าเป็นตัวที่หมักหมมเก็บตัวความฉลาดไว้อยู่แต่เราไม่ได้ฝึกแต่เราฝึกปัญญาดีแล้วก็เหมือนกับสังทองออกจากคาบเงาะมานั่นเองนี่เป็นอุบายธรรมะทั้งหมดเราศึกษาอะไรมาต้องมาศึกษาให้เข้าใจส่วนนั้นนี่ขึ้นหนักปฏิบัติตัวเองคือปฏิบัติใจให้มันมีความรู้เห็นกับสิ่งนั้นชัดเจนนั่นมันต้องสร้างปัญญาขึ้นมาก่อนจะรู้เห็นได้ถ้าปัญญาไม่มีทางจะรู้เห็นได้เพียงรู้เห็นหรือตามหลักการตามหลักวิชาการเท่านั้นเองอันนั้นจะเป็นละอะไรไม่ได้จะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยหลักการตัวนั้นมันต้องเห็นด้วยสติปัญญาเฉพาะตัวจริงๆนั่นแหละจึงจะละถอนไปวางอะไรได้นั่นก็เกิดความแยบคายเขาบอกความแยบคายนี่พิจารณาบ่อยๆพยายามตึกตรองบ่อยๆให้ควรบ่อยๆนั่นมันได้เกิดความแยบคายขึ้นใหม่ๆก็ไม่แยบคายหรอกต้องฝึกฝนบ่อยๆก่อนวันนั้นบ้างวันนี้บ้างเดือนนั้นบ้างปีนี้บ้างต้องพิจารณาบ่อยๆเรื่องเก่าๆน่ะซ้ำๆซัก
อีกสักวันหนึ่งจะเกิดความแยบคายให้เราจนได้แล้วเพราะเราพยายามอยู่นี่เป็นธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้วแหละเรื่องเหล่านี้กระบวนการขับรถน่ะทุกคนไม่เคยขับรถสักทีหนึ่งเลยเกิดมาชีวิตเนี่ยพอขึ้นรถปั๊บสตาร์ทรถวิ่งปึ้งไปเลยมันได้ไหมทำไม่ได้ต้องอาศัยค่อยไปค่อยมาเคลื่อนไปค่อยมาถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังไปมันต้องชำนาญก่อนอ่ะเราจะขับไปจริงๆเป็นอย่างนั้นนี่ก็อาศัยความชำนาญหรืออาหารการกินเหมือนกันมันมีคนใดคนหนึ่งเคยทำไหมว่าคนนี้ไม่เคยทำอาหารการกินเอาทดลองเอาอาหารเขาทำดูสิตัวอย่างมากๆเอาแค่ส้มตำอย่างเดียวก็พอไม่ต้องเอาเรื่องผัดเรื่องจืดอะไรหรอกแค่ส้มตำอย่างเดียวทดลองดูสิว่าตำเป็นไหมมันมีครบสูตรนั่นแหละมีอุปกรณ์การทำมีทุกอย่างมีทั้งพริกมีทั้งปลาล่าหรือมีอะไรก็แล้วแต่สูตรใครอาหารส้มตำทำดูสิว่ามันจะเหมือนเขาทำไหมใหม่ๆมันจะเหมือนไม่อร่อยละใหม่ๆไม่อร่อยละมันจะกับเผ็ดไปบ้างมันจะกับเค็มไปบ้างจืดไปบ้างแต่ถ้าทำบ่อยๆตำบ่อยๆคือตำมาแล้วกินตัวเองกินเองดูว่าอร่อยไหมคำว่าอร่อยแต่เราตัดสินเองว่าเราอร่อยไหมต้องตำหาว่ารสมันเป็นยังไงตำวันนี้มันเปรี้ยวไปมันหลังตำใหม่ลดมะนาวลงลดของเปรี้ยวลงหรือวันนี้มันเผ็ดไปหน่อยมันหลังลดพริกลงวันนี้ทำไปแล้วมันเค็มไปหน่อยลดน้ำปลาลงลดปลาร้าลงเนี่ยเพราะยังลดตามสัดส่วนจนได้ที่จริงๆว่ารสชาติอันนี้ถูกต้องกับเรากระทัดขันของเราจริงๆนั้นอันนั้นคือว่าใช้ได้มันก็จะลดอันนี้คือได้ก็ต้องใช้เวลานานหลายครั้งหลายหนทำอาหารเหล่านั้นจึงจะทำถูกปากตัวเองได้นี่เหมือนกันเขาว่าแยบคายคำเดียวลักษณะเดียวกันพอจะแยบคายได้จะได้หมวดแต่ละข้อแต่ละอุบายต่างๆผมต้องหลายครั้งหลายหนหมายมันพอดีพอเหมาะพอสมกับหลักเหตุผลต่างๆกับสติปัญญาเหล่านั้นในความแยบคายเนี่ยถ้ามีคำถามว่าอะไรเป็นเครื่องตัดสินของความแยบคายนะความหายสงสัยเป็นตัวตัดสินนั่นถ้าหายสงสัยนั่นแหละคือว่านั่นแหละตัดสินได้คือว่าแยบคายแล้วนี่เป็นหลักธรรมดาเป็นหลักธรรมชาติอย่างหนึ่งในการปฏิบัติธรรมทุกอย่างเป็นอย่างนั้นเหมือนกับอาหารการกินถ้าอร่อยแล้วเราหยุดทันทีหรือหุงข้าวเหมือนกันถ้าเราสุกก็ต้องหยุดหุงทันทีเนี่ยอาหารทุกอย่างถ้ามันสุกก็ต้องหยุดทันทีไม่ใช่ว่าทำต่อไปนี่ก็ความแยบคายเหมือนกันถ้ามันหายสงสัยขึ้นมาก็หยุดในส่วนนั้นนี่ก็แยบคายแล้วสิ่งที่ไม่แยบคายทำต่อไปคำว่าแยบคายไม่ใช่แยบคายอันหนึ่งทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องแยบคายไปเรื่อยๆก่อนนะฐานของมันไม่ใช่ว่าเอาอย่างเดียวแยบคายหมดเป็นทีเดียวไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปนี่คือหลักปฏิบัติเราต้องฝึกสติปัญญาเราเป็นเฉพาะตัวให้มากที่สุดที่จะมากได้เพียงครูบาอาจารย์อธิบายธรรมะให้ฟังเป็นเพียงบอกให้เตือนให้ชี้แนวทางให้เท่านั้นเองท่านไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาให้เราได้หรอกเราคนเดียวต้องจะทำปัญหาแก้ปัญหาเราเองเราต้องฝึกให้มากที่สุดการฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์เป็นอุบายวิธีในหลักการเท่านั้นเองแต่วิธีการปฏิบัติหน้าที่เราคนเดียวจะฝึกจะคิดจะตรึกตรองไข้ควรเองนี่เป็นอุบายให้ธรรมะเพื่อจะไปฝึกฝนอบรมตัวเองให้ดีขึ้นขยันขึ้นเพื่อว่าทุกคนจะนำไปปฏิบัติเอาละเนี่ย